วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมUnlock Channel นะฮะอันนี้ก็อยู่กับรายการลองทำนะครับผมนี่วันนี้ก็จะมาทำไอเนี่ย Hot Air นะครับก็คือลมร้อนนั่นเองเครื่องเป่าลมร้อนที่แบบดูในคลิปฝรั่งมามันเป็นที่เขาใช้ไอเนี่ยหัวแรงนะครับแล้วก็ต่ออันนี้เข้าไปออกซิเจนครับแล้วก็เป่าออกมาเป็นลมร้อนสามารถใช้งานแทนหัวแรงได้เลยครับวันนี้เราก็จะมาลองทำกันดูครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะอย่างแรกก็ต้องมีหัวแรงนะครับผมก็ซื้อมาอันละ20นะอันนี้ลองดูตัวนี้ก็ออกซิเจนได้มาฟรีจากเพจหนึ่งนะครับได้ร่วมกิจกรรมมาอันนี้ได้ฟรีแล้วก็สายมันด้วยสายยางนี่ก็ซื้อมา20 บาทได้เยอะได้ยาวมากโอเคเราก็จะมาลองเริ่มกันดูหลักๆนะครับก็จะมีต่อสายเข้าไปตรงนี้แล้วก็ปิดรูพวกนี้ปิดรูเล็กๆพวกนี้แล้วก็น่าจะเสร็จมั้ง ลองดูกันนะมันจะได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคทำกันเลยนี่ครับผมทำแล้วผมจะใส่สายเข้าไปแบบนี้ผมใส่สายเข้าไปแล้วก็ติดด้วยกาวปืนกาวแล้วส่วนตรงนี้นะครับที่ดูมาในคลิปเขาใช้กระป๋องนะปิดเครื่องกันเขาใช้กระป๋องนะครับแล้วก็เอามาพันรอบนี้แล้วก็เอาลวดมัดนะลองดูกัน จะได้ไปเนาะนี่ครับทุกคนได้แล้วนะครับก็เอาไอ้เจ้ากระป๋องเบียร์เนี่ยมาตัดแล้วก็พันไว้แล้วก็มัดด้วยลวดนะครับแต่ผมเอาลวดสายไฟทองแดงมาใส่แอบติดกาวไว้นิดนึงนะครับไม่รู้ว่าพอโดนความร้อนจะละลายหรือเปล่าเพราะว่ารูนี้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะครับลมน่าจะออกมานะครับส่วนปลายผมก็ทำไว้ด้วยนี่ส่วนปลายก็ใส่ด้วยโอเคเรามาลองกันเลยมาเสียบปลั๊กต่อลมกันเสียบแล้วนะครับอุ้ยมีความร้อนออกมาแล้วรู้สึกเริ่มร้อนมือเดี๋ยวลองกับถุงนี่อุ้ยควันออกมีลมออกอยู่ครับทุกคนแล้วก็มันทำให้ถุงย่นนะฮะแต่ตอนนี้ควันออกเยอะมากน่าจะเป็นการใช้ครั้งแรกหรือเปล่ากับหัวแรงพวกนี้มันเผาอะไรอยู่ของมันโอเคเดี๋ยวไฟไหม้ห้อง เหม็นไหม้เลยอุ้ยกาวแถวนี้ละลายครับกาวละลายครับผมตรงนี้โอ้รู้สึกว่าตะกั่วจะละลายด้วยนะครับผมพอดีละลายเป็นก้อนเลย